สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้พบกับเล็กนะคะสำหรับเมนูในวันนี้ค่ะเล็กจะทำเมนูที่เรียกได้ว่าเป็นอาหารทานเล่นก็ได้หรือว่าจะกินจริงจังกับข้าวก็ได้นะคะสำหรับเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือค่ะส่วนผสมเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันค่ะเรามาดูส่วนผสมของเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือกันนะคะเริ่มด้วยปีกไก่กลางค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ทั้งหมด12ชิ้นค่ะล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็แบ่งครึ่งค่ะแป้งอเนกประสงค์นะคะสำหรับทอดกรอบค่ะรากผักชีพริกไทยขาวเกลือน้ำตาลค่ะกระเทียมพริกแดงต้นหอมผักชีส่วนผสมครบแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนแรกนะคะของเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือค่ะวันนี้นะคะเล็กเลือกใช้ปีกกลางนะคะก็คือเราจะนำปีกกลางนะคะมาหั่นเป็น2ส่วนค่ะวันนี้ใช้ประมาณ 10-12 ชิ้นนะคะเราก็จะนำปีกไก่กลางหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาหมักกับเกลือแล้วก็พริกไทยก่อนค่ะระหว่างที่เราหมักไก่นะคะเราก็วอร์มกระทะไปด้วยได้นะคะเราก็จะใส่เกลือลงไปแล้วก็พริกไทยค่ะอันนี้เลือกใช้พริกไทยขาวนะคะหลังจากที่เรานะคะคลุกเคล้าเกลือกับพริกไทยเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะอันนี้เราคลุกลงไปเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะทอดไก่ให้กรอบขึ้นนะคะไม่ต้องคลุกจนแบบให้แป้งหนามากนะคะแค่ให้พอไก่กรอบก็พอเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราตั้งกระทะนะคะวอร์มน้ำมันเรียบร้อยแล้วเนี่ยกำลังร้อนพอดีเราก็นำไก่ลงไปทอดให้เหลืองกรอบได้เลยค่ะโอเคค่ะหลังจากที่เราทอดไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะหลังจากที่เราทอดไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาคั่วพริกเกลือค่ะตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะเล็กน้อยนะคะคือใช้กระเทียมประมาณ 10-15 กลีบนะคะพริกแดงตามด้วยรากผักชีนะคะเราจะคั่วพริกกับกระเทียมนะคะให้เหลืองกรอบนะคะหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลค่ะอีกเล็กน้อยค่ะแล้วก็นำปีกไก่ลงไปคลุกได้เลยค่ะพอมันเป็นอันแบนนะมันก็จะกระเด็นกระดอนเลยนะ โอเค
เคนำไก่ลงไปคลุกเลยนะคะเมนูนี้ก็สามารถที่จะเป็นเมนูทานเล่นนะคะหรือว่าจะทานกับข้าวก็ได้ค่ะจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปีกไก่คั่วพริกเกลือนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดได้นะคะที่ foodtravel.tv ค่ะสามารถที่จะเป็นอาหารหรือว่าเป็นกับแก้มก็ได้นะคะวันนี้เล็กลาไปแล้วสวัสดีค่ะ